เสียงปืนลูกซองแฝดสนั่นลั่นป่าละเมาะยามวิกาลแสงไฟจากปากกระบอกปืนสว่างวาบตัดความมืดมิดนกกลางคืนบินแตกกระเจิงออกจากพุ่มไม้ด้วยความตื่นตระหนกพร้อมๆกับร่างของหมายที่ล้มกลิ้งคลุกฝุ่นเนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนและเศษใบไม้แห้งความมึนเมาจากสุราที่ดื่มมาตลอดทั้งวันมาลายหายไปสิ้นเหลือเพียงความหวาดกลัวสุดขีดเขาพยายามใช้ข้อศอกและเข่าตะเกียกตะกายคลานหนีอย่างรุนแรงไม่ต่างจากสุนัขข้างถนนสายตาจับจ้องไปยังเงาดำทะมึนที่ถือลำกล้องปืนยาวเดินย่าง3 ขุมเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆไอ้ปองกูขอโทษกูผิดไปแล้วอย่าทำกูเลยกูยอมคืนฤทัยให้มึงแล้วกูไหวละไอ้ปองหมายตะโกนร้องสุดเสียงจนคอหอยแทบแตกพลางยกมือที่สั่นเทาขึ้นไหว้ปลกน้ำตาและน้ำลายไหลเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าเสียงกรีดร้องขอชีวิตของเขาราวกับคนสติหลุดเพราะในสายตาของเขาตอนนี้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือเพื่อนรักที่เขาเคยหักหลังและทั้งหมดมันมีจุดเริ่มต้นจากคำว่าเมียเพื่อนย้อนกลับไปในก่อนค่ำคืนสยองขวัญในป่าละเมาะปองกับหมายเป็นเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกันในหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบแถบชายป่าปองเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ใจดีมีน้ำใจและรักเพื่อนพ้องบ้านของปองมีฐานะที่มั่นคงเพราะขยันทำมาหากินเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการทำไร่ทำสวนและรับจ้างขนพืชผลการเกษตรไปส่งในตัวเมืองต่างจากหมายที่ไม่ยอมหยิบจับการงานเป็นคนหลักลอยและติดการพนันขันต่อในบ่อนท้ายหมู่บ้านทุกครั้งที่หมายเดือดร้อนจนเงินขาดมือไม่มีเงินใช้จ่ายจิปาถะหรือแม้แต่ไม่มีเงินที่จะกินข้าวคนเดียวที่ยื่นมือเข้าช่วยเสมอก็คือปองเอาไปไอ้หมายเงินก้อนนี้มึงเอาไปหมุนก่อนมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนกูขอบใจมากไอ้ปองมีแต่มึงแหละที่ช่วยเหลือกูตลอดไม่ช่วยมึงแล้วจะช่วยใครวะอย่าคิดมากไปเลยนะปองพูดพร้อมกับรอยยิ้มซื่อๆพลางตบไหล่เพื่อนรักแต่ปองก็ไม่เคยรู้เลยว่าภายใต้ใบหน้าที่แซงทำเป็นซาบซึ้งน้ำตาคลอของหมายมันซ่อนสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาที่เห็นชีวิตของปองมีแต่ความเพียบพร้อมจึงทำให้หมายมองปองเป็นเพียงแค่ไอ้หน้าโง่ที่เขาสามารถหลอกกินเงินได้ตลอดเวลาเท่านั้นไอ้นี่มันบื้อเข้าขั้นเลยวะแสดงละครตบตานิดๆหน่อยๆก็ได้เงินมาหมุนใช้ในบ่อนแล้วแต่ก็ดีละถือว่าเราโชคดีที่ได้เพื่อนโง่ๆอย่างมัน จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตของปองก็เปลี่ยนไปเขาได้พบกับฤทัยหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มในตากลมโตผู้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของอดีตทหารพรานเก่าที่อาศัยอยู่ชายป่านอกหมู่บ้านทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วปองดีใจมากที่เจอรักแท้เขาจึงพาฤทัยมาแนะนำให้กับหมายรู้จักในฐานะเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุดแต่ในวินาทีที่หมายสบตาฤทัยความคิดชั่วช้าก็แล่นพล่านขึ้นสมองทันทีทำไมคนซื่อๆบื้อๆแบบไอ้ปองต้องได้เมียสวยขนาดนี้ด้วยวะนี่คอยดูเถอะกูจะแย่งเอามาเป็นเมียกูให้ได้หมายเริ่มเดินเกมทำลายความรักของเพื่อนอย่างเลือดเย็นเขารู้ดีว่าปองต้องเข้าเมืองไปส่งของและช่วยงานไล่ทีละหลายๆวันทุกครั้งที่ปองไม่อยู่หมายจะแอบไปหาฤทัยที่บ้านพร้อมกับของฝากและใบหน้าที่ตีเนียนเป็นคนดีคอยช่วยเหลือเขาเริ่มโปรยยาพิษลงในใจของหญิงสาวทีละน้อยน้องฤทัยพี่น่ะอึดอัดใจจริงๆไม่รู้ว่าจะคุยระบายให้น้องฟังได้หรือเปล่านะคุยได้สิจ้าพี่ก็พี่เป็นเพื่อนสนิทของพี่ปองนี่มีอะไรก็บอกกันได้จ้ะ
น้องยินดีรับฟังเออเอางั้นก็ได้คือพี่เห็นไอ้ปองมันแอบเอาเงินที่บอกว่าจะไปส่งของในเมืองแวะไปเปย์ให้กับแม่ไม้ท้ายหมู่บ้านนู่นแถมในวงเล่ามันยังเอาเรื่องน้องฤทัยไปพูดอย่างสนุกปากเลยว่าจู้จี้น่ารำคาญพี่ละสงสารน้องจริงๆที่ต้องมาเจอคนหลอกลวงแบบมันในตอนแรกฤทัยก็ไม่เชื่อเพราะปองแสนดีกับเธอมาตลอดแต่หมายไม่ลดละความพยายามโบราณว่าไว้ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแล้วจะไปนับภาษาอะไรกับหัวใจอ่อนๆของผู้หญิงคนหนึ่งหมายคอยสร้างสถานการณ์กุเรื่องสารพัดสลับกับการเข้ามาทำตัวเป็นที่พึ่งคอยปลอบใจทุกครั้งในยามที่ฤทัยไม่สบายใจจนกระทั่งวันหนึ่งความระแวงก็ชนะจริงๆฤทัยหลงเชื่อคำลวงของหมายอย่างสนิทใจเธอทะเลาะกับปองอย่างรุนแรงและประกาศเลิกลาโดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆปองได้แต่นั่งคุกเข่าร้องไห้เสียใจจนแทบเป็นบ้าโดยไม่รู้เลยว่าหงส์ที่เขาฟูมฟักมานั้นกำลังจะตกไปอยู่ในมือของสุนัขจิ้งจอกในคราบของเพื่อนรักหลังจากฤทัยเลิกกับปองหมายกับสวมรอยเข้ามาเป็นคนดูแลหัวใจทันทีเขาแย่งฤทัยมาครอบครองได้สำเร็จแต่ชัยชนะที่ได้มาด้วยความชั่วช้าทำให้หมายอยู่อย่างหวาดระแวงเขากลัวว่าฤทัยจะรู้ความจริงหรือวันหนึ่งปองจะมาคาดคั้นจนความแตกหมายจึงตัดสินใจตัดไฟเสียแต่ต้นลมแล้วหมายก็เดินไปบ้านของปองเพื่อทำตามแผนชั่วไอ้ปองไอ้เรื่องฤทัยน่ะกูขอโทษว่ะแต่ตอนนี้ฤทัยมันสำนึกผิดแล้วมันอยากจะคุยกับมึงเป็นการส่วนตัวเพื่อขอขมาแต่มันอายคนเลยนัดมึงไปเจอที่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านตอนเวลาทุ่มตรงมึงรีบไปนะเว้ยปองผู้ซื่อสัตย์และยังคงรักฤทัยสุดหัวใจเฝ้ารอเวลายามค่ำคืนมาเยือนด้วยความใจจดใจจ่อและเมื่อใกล้ถึงเวลานัดหมายปองก็รีบเดินไปยังจุดนัดพบในป่าละเมาะที่มืดมิดและเปลี่ยวร้างแต่ทันทีที่เขาเดินเข้ามาถึงจุดอับและพยายามใช้สายตามองหาหญิงคนรักในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงแหวกอากาศของไม้หน้าสามขนาดใหญ่ดังเข้ามาไม้หน้าสามหวดเข้าที่ท้ายทอยของปองอย่างรุนแรงร่างของปองสุดวบลงกับพื้นเลือดสีแดงฉานไหลทะลักนองเต็มใบหน้าปองพยายามเบิกตาที่พร่าเลือนมองคนที่ยืนถือไม้หน้าสามอยู่เหนือร่างของเขาซึ่งก็คือหมายเพื่อนใจหมาของตนนั่นเองมึงไอ้หมายทำไมก็เพราะความจริงมันใกล้จะเปิดเผยแล้วไงหากฤทัยรู้ว่ากูหลอกเขาเขาก็จะเลิกกับกูกลับไปหามึงซึ่งกูยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ขอโทษว่าเพื่อนแต่มึงคงต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะ พูดจบหมายก็กระหน่ำตีเข้าซ้ำที่หัวของปองอีกหลายครั้งจนร่างนั้นแน่นิ่งไปตาของปองยังคงเบิกโพลงค้างด้วยความแค้นและอนาจใจหมายรีบขุดหลุมตื้นๆขึ้นแล้วก็นำร่างของเพื่อนรักฝังไว้ในผืนดินในป่าละเมาะแห่งนั้นเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันต้องกลับไปอ้อนให้ฤทัยนวดให้ซะหน่อยแล้วหมายคิดว่าเขากำจัดก้างชิ้นใหญ่ได้สำเร็จแล้วต่อไปก็จะไม่มีก้างขวางคอความรักระหว่างตนและฤทัยอีกหลังจากกำจัดปองได้ไม่กี่เดือนกฎแห่งกรรมก็เริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์สันดานดิบของหมายที่เคยซ่อนไว้ก็พลังพลูออกมาจนหมดสิ้นเมื่อได้ฤทัยมาครอบครองสมใจเขาก็เริ่มเบื่อหน่ายหมายกลับไปแทงพนันติดเหล้าเมายาและใช้ชีวิตเสเพหนักกว่าเก่าจากที่เคยแสนดีเขากลับกลายเป็นคนฉุนเฉียวดุด่าและทุบตีฤทัยสารพัดจนกระทั่งคืนหนึ่งหมายเมาเหล้าขาวจนตาแดงกล่ำเขาจิกหัวฤทัยแล้วกระชากออกมาที่ลานหน้าบ้านอย่างบ้าคลั่งอีโง่มึงคิดว่ามึงวิเศษมาจากไหนฮะที่กูต้องลงแรงแต่งเรื่องโกหกหลอกว่าไอ้ปองมันมีชู้ก็เพราะกูอยากได้ตัวมึงมาขี่เล่นยังไงล่ะไอ้ปองน่ะมันดีจะตายมันรักมึงจะตายแ
แต่อีโง่หูเบาแบบมึงก็ดันมาเชื่อกูเอง ฤทัยเบิกตากว้างน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บปวดลึกถึงขั้วหัวใจความจริงอันโหดร้ายกระแทกเข้าที่ใจของเธอได้ทำลายชีวิตของผู้ชายแสนดีที่เธอรักที่สุดเพื่อมาอยู่กับสัตว์นรกในคราบมนุษย์อย่างไอ้ไม้ฤทัยร้องไห้โฮด้วยความสำนึกผิดเธออาศัยจังหวะที่หมายกำลังหัวเราะสะใจวิ่งหนีสมสารกลับบ้านไปหาพ่อที่ชายป่าทันทีหลังจากฤทัยหนีไปหมายก็เริ่มจมดิ่งกับกองเหล้าแต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความร้อนที่แท้จริงช่วงหลังมานี้หมายเริ่มอยู่อย่างไม่เป็นสุขทุกครั้งที่เขาเดินผ่านกระจกในบ้านไม้หลังเก่าเขาจะต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะเห็นเงาลางๆของเพื่อนปองยืนซ้อนอยู่ข้างหลังในสภาพที่หัวแบะเลือดอาบแต่พอหันไปดูกลับมีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นและในบางครั้งในยามค่ำคืนที่ลมพัดบีดวิวโชยมาหมายก็จะได้กลิ่นเหม็นเน่าของดินโคลนและคาวเลือดตามมาด้วยเสียงกระซิบอันแผ่วเบามึงฆ่ากูทำไมไอ้หมายกูเป็นเพื่อนมึงนะจากที่เคยเสเพธรรมดานานวันเข้าความกลัวเริ่มสะสมจนทำให้สภาพของเขาไม่ต่างจากคนบ้าหมายกลายเป็นไอ้ขี้เหล้าเมายาเต็มขั้นเสื้อผ้าเปื้อนทรงกลิ่นเหม็นสาบเพราะไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเขาต้องอัดเหล้าขาวเข้าปากตั้งแต่ลืมตาตื่นจนกระทั่งก่อนนอนเพื่อกล่อมประสาทของตัวเองจะได้หนีจากความกลัวในใจให้พ้นแต่ทว่ามันก็ไม่เคยหนีได้เลยสักครั้งจนกระทั่งมาถึงคืนเกิดเหตุหมายดื่มเหล้าขาวกอดขวดโซซัสโซเซเดินกลับบ้านในยามดึกสงัดส่วนทางที่เขาเดินนั้นก็คือเส้นทางเปลี่ยวข้างป่าละเมาะจุดเดิมที่เขาเคยลงมือฆ่าปองและเมื่อถึงตรงที่เกิดเหตุก็มีลมหนาวพัดจะเยือกบรรยากาศเงียบสงัดลงมีเพียงสายหมอกจางๆและเลี่ยกับพื้นและนั่นคือตอนที่เงาดำร่างหนึ่งก้าวออกมาจากพุ่มไม้ในมือของเงาดำนั้นถือปืนลูกซองยาวประจันหน้าสายตาที่ผ้าเลือนบวกกับความจิตตกและกรรมชั่วที่ตามหลอนทำให้ภาพตรงหน้าของหมายเห็นเป็นใบหน้าของไอ้ปองที่เนื้อตัวชุ่มไปด้วยเลือดและดินโคลนกำลังเดินมาทวงชีวิตเสียงปืนนัดแรกสับไกหมายร้องลั่นจนคอหอยแทบแตกคลานสี่ขาหนีตายอย่างหมดลูกพลางยกมืออันสั่นเทาขึ้นไหว้ปลกน้ำตาและน้ำลายไหลเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าเสียงกรีดร้องขอชีวิตของเขาราวกับคนสติหลุดเพราะในสายตาของเขาตอนนี้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นคือเพื่อนรักที่เขาหักหลังอย่างสารเลวที่สุดไอ้ปองกูขอโทษอย่าทำกูเลยกระสุนปืนลูกซองนัดที่สองสาดพุ่งเจาะเข้ากลางหลังของหมายอย่างแม่นยำร่างของหมายกระตุกเฮือกในตาเบิกโพลงนอนจมกองเลือดสิ้นใจตายคาป่าละเมาะข้างทางอย่างอนาถควันปืนสีขาวค่อยๆล่องลอยในความมืดร่างที่ถือปืนค่อยๆก้าวเข้ามาดูศพด้วยสายตาเรียบนิ่งแสงจันทร์สาดส่องให้เห็นใบหน้าอันดุดันของชายผู้นั้นแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ผีปองหรือใครที่ไหนแต่คือพ่อของฤทัยอดีตทหารพรานเก่าที่ทนไม่ได้เมื่อเห็นลูกสาวสมสารกลับบ้านพร้อมกับรอยเขียวช้ำเต็มตัวและเล่าความจริงทั้งหมดเรื่องที่โดนไอ้ไม้หลอกให้กับพ่อฟังสมน้ำหน้ากล้าทำลูกสาวกูมึงก็ต้องเจอแบบนี้ทุยพ่อฤทัยถุยน้ำลายใส่ร่างของไอ้ไม้อย่างเหยียดหยามแล้วก็ยืนมองศพของไอ้ไม้ที่นอนตายตาไม่หลับแต่ก็ต้องใส่หัวอย่างงุนงงก่อนจะพึมพำกับตัวเองในความมืดไอ้นี่มันถ้าจะเมาจนเพี้ยนหรือไม่ก็ไกลบ้าไปแล้วเห็นอยู่ชัดๆว่ากูเป็นใครแต่ก็เอาแต่จ้องหน้ากูแล้วก็ร้องเรียกชื่อไอ้ปองจนเยี่ยวลาดก่อนตายแต่ก็ช่างเถอะเศษเดนอย่างมึงอยู่ไปกับโลกแผ่นดินพ่อของฤทัยหันหลังเดินจากไปทิ้งศพไว้ในความมืดมิด
โดยที่เขาไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่ทำให้ไอ้หมายกลัวจนสติหลุดก่อนตายนั้นไม่ใช่ลูกตะกัวในปืนของเขาหรอกแต่เป็นกรรมชั่วที่สลักลึกในจิตใจของมันเองต่างหากที่เนรมิตภาพหลอนของเพื่อนรักผู้ล่วงลับขึ้นมาชำระแค้นและส่งไอ้เพื่อนทรยศลงสู่นรกภูมิชั่วนิรันดร์